สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว Audemars Piguet Royal Oak อีกเรือนหนึ่งที่ผมมีนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยรีวิวหน้าสีน้ำเงินไปแล้วนะครับเป็นคลิปแรกๆของทางช่องเลยนะครับซึ่งคราวนี้มันก็จะเป็นรุ่นเดียวกันได้แหละแต่ว่ามันเป็นหน้าขาวหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าหน้าซิลเวอร์แทนนะครับคือ Audemars Piguet Royal Oak เนี่ยมันเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เป็นไอคอนิกของวงการนาฬิกาเลยก็ว่าได้นะฮะถ้าเกิดให้เรานึกภาพนาฬิกาท็อปแบรนด์ที่แบบเป็นยี่ห้อดังๆแล้วก็ยอดนิยมมากที่สุดในโลกเนี่ยมันก็จะมีชื่อของ Royal Oak เนี่ยเข้าไปอยู่ในท็อปลิสต์ทุกครั้งเลยที่มีการพูดถึงนาฬิการะดับโลกซึ่งแน่นอนว่า Royal Oak เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายรุ่นมากๆนะครับโดยที่รุ่นออริจินอลจริงๆของ Royal Oak เนี่ยมันคือรุ่นที่มีขนาดหน้าปัด 39 มิลนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Royal Oak ที่เขาเพิ่งออกมานะครับมันจะเป็นขนาดหน้าปัด 41 มิลซึ่งก็จะมีการตัดดีเทลบางอย่างไปที่หน้าตาจะดูโมเดิร์นขึ้นมากๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นรุ่นล่าสุดเนี่ยที่เป็น 41 มิลเนี่ยมันจะไม่มีตัวคำว่าออโตเมติกอยู่ด้านล่างละมันก็จะเป็นหน้าปัดโล่งๆคลีนๆเรียบๆเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็จะชอบแบบนั้นมากกว่านะฮะแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยชอบความเรียบของหน้าปัดรุ่นล่าสุดเท่าไหร่มันอาจจะดูเรียบร้อยแล้วก็ดูคลีนไปหน่อยซึ่งผมก็จะชอบหน้าปัดของตัว 39 มิลมากกว่าแต่ปัญหามันอยู่ที่รุ่น 39 มิลเนี่ยมันเป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยกระโดดจากรุ่นอื่นๆพอสมควรเลยอย่างรุ่น 41 มิลหน้าน้ำเงินเนี่ยราคาตลาดเนี่ยก็จะอยู่แถวราวๆ 8-9 แสนนะฮะหรือถ้าเกิดเป็นรุ่น 37 มิลหน้าน้ำเงินเนี่ยราคาตลาดก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 700,000 บาทแต่พอมันเป็นรุ่น 39 มิลปั๊บเนี่ยราคาเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่1,200,000 1,500,000เป็นต้นไปเลยก็มีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากมากแล้วก็ราคาสูงมากๆเลยส่วนไอ้การที่จะไปใส่ไซส์ 41 มิลเนี่ยมันก็กลางเกินไปนะฮะคือผมเคยลองยืมของเพื่อนมาใส่ดูนะฮะไซส์ 41 มิลเนี่ยกลางดูใหญ่โอเวอร์ไซส์กับ G-Shock เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็มีออปชั่นแค่2อย่างก็คือหา 39 มาใส่หรือไม่ก็ลดลงไปที่ไซส์ 37 สุดท้ายก็เลยมาจบที่ไซส์ 37 จนได้นะครับโดยที่ Royal Oak ไซส์ 37 มิลเนี่ยมันจะมีแค่3สีเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวเรือน Stainless Steel ล้วนนะก็คือสีน้ำเงินที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็สีขาวเรือนนี้แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเนี่ยที่เป็นสีเทานะฮะซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอาจจะเอาเรือนนั้นมาให้ดูกันด้วยในอนาคตนะฮะมีแผนจะซื้อเหมือนกันนะครับก็เรือนนี้ถ้าว่ากันตามตรงเลยนะฮะสิ่งที่มันแตกต่างกับหน้าน้ำเงินที่ผมเคยรีวิวไปมันก็มีแค่ตัวหน้าปัดนี่แหละครับที่มันจะเป็นสีเงินซิลเวอร์แบบนี้แทนนะครับโดยที่หน้าปัดของเรือนนี้มันมีเทคนิคการเล่นแสงที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับก็คือเวลาเราอยู่ในที่ร่มใช่ไหมฮะอย่างตอนนี้เวลาเราหันหน้าเข้ามาที่แบบไม่เจอแดดธรรมชาติมากเท่าไหร่มันจะติดเงินมีความประกายสีเงินออกมาแรงมากๆการเล่นแสงของเขาเนี่ยมันก็จะสวยงามมากเลยนะเพราะว่าหน้าปัดของ AP Royal Oak เขาจะใช้แพทเทิร์นที่เรียกว่า Grand Tapestry ซึ่งมันเป็นเทคนิคการแกะสลักหน้าปัดด้วยเทคนิคโบราณคือจากที่ผมเคยศึกษาแล้วก็ดูคลิปมานะฮะเครื่องแกะสลักมันจะเป็นลักษณะประมาณว่ามันจะมีแม่แบบอันใหญ่ๆนะครับแล้วมันก็จะผ่านเครื่องแมชชีนอะไรบางอย่างทำให้แม่แบบตัวนั้นมันถูกย่อการแกะสลักลงมาอยู่บนหน้าปัดไซส์เล็กแบบนี้ได้นะฮะซึ่งดีเทลด้านในเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สวยสุดๆแล้วก็คุณภาพของ AP เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะฮะมีความเล่นแสงมี texture ที่สวยงามมากจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมองเป็นสีเงินๆนะเวลาอยู่ในร่มแต่พอเวลาเราออกแดดกลางแจ้งนะครับคือมันจะกลายเป็นสีขาวนวลแทบจะไม่สะท้อนแสงหรือว่าไม่มีการติดสีเงินมาเลยมันก็เหมือนกับว่าเป็นหน้าปัดที่แบบเปลี่ยนเฉดได้เลยเพียงแค่เราอยู่ในที่ร่มหรือว่าออกแดดเท่านั้นเองนะครับเวลาเราอยู่ในที่ร่มเนี่ยมันจะได้ความแวววาวนะฮะดูหรูดูแพงเล่นแสงอลังการมากแต่พอออกไปที่แสงแดดเนี่ยมันจะกลายเป็นนาฬิกาที่สีนวลๆดูซอฟต์ดูคุมโทนไปทางหรูทางคุณหนูอะไรแบบนี้แทนนะครับก็เป็นอะไรที่แบบสวยจริงจังมากๆเลยแล้วก็ตัวขอบเบเซลของ AP เนี่ยมันก็มีแรงบันดาลใจมาจากตัวหมวกของนักดำน้ำนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยต้องนึกภาพก่อนนะว่าการดำน้ำลึกเนี่ยมันจะใช้หมวกที่แบบมันจะเป็นกลมๆเป็นทรงโดมนะครับซึ่งมันก็เป็นดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมวกตัวนั้นนั่นเองนะฮะโดยที่ AP Royal Oak เนี่ยมันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่นักออกแบบนาฬิการะดับตำนานแล้วก็ชื่อดังที่สุดคนหนึ่งของโลกอย่างเจอราร์ด เจนต้าเนี่ยเขาได้ออกแบบไว้นะครับแต่รุ่นที่เขาออกแบบจริงๆมันคือรุ่นที่ไซส์ 39 มิลนะไอตัวเนี้ยจะเรียกว่าเจอราร์ด เจนต้าออกแบบโดยตรงมันก็ไม่เชิงนะฮะแต่มันก็ถือว่าอยู่ในซีรีส์เดียวกันที่เป็นต้นกำเนิดมาจากคนดีไซเนอร์คนเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แบบเป็นไอคอนิกมากๆแล้วก็ดูแบบเห็นมาแต่ไกลนี่รู้เลยว่าเป็น AP นะครับส่วนกระจกของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นแซฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็มีการเคลือบแอนติรีเฟล็กโคตติ้งมาให้ด้วยเวลาอยู่ในที่ร่มเนี่ยก็เห็นหน้าปัดได้ชัดเจนดีมากเลยนะฮะอันนี้ AP เขาก็ทำได้ดีมากข้างๆเนี่ยเป็นสกรูดาวคราวนะครับเราสามารถหมุนออกมานะแล้วก็หมุนย้อนกลับไปเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้นะครับมันจะมีฟีลลิ่งการขึ้นลานนิดนึงเบาๆนะครับมีเสียงแก๊กๆให้พอรู้สึกได้นิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับชัดเจนหรือว่าดังมากเราก็สามารถดึงมาทีนึงเพื่อหมุนปรับวันที่ด้านขวาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเพื่อหมุนปรับเวลาได้โดยที่เครื่องของ AP ตัวนี้มันเป็นเครื่องที่สามารถสำรองพลังงานได้ประมาณ60 ชั่วโมงด้วยกันนะฮะก็ตกอยู่ราวๆประมาณ2 วันครึ่งอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งเครื่องของ AP เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเครื่องที่บีทค่อนข้างจะต่ำคือหมายความว่าถ้าเกิดเราดูที่เข็มวินาทีนะครับเข็มวินาทีเวลามันเดินเนี่ยมันจะมีการขยับที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะคือตัวนี้มันมีบีทอยู่ที่ 21,600 VPH นะฮะหรือว่า vibration per hour ซึ่งเอาจริงเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนะเพราะว่านาฬิกาสวิสหลายเรือนนะครับเขาก็จะเริ่มให้บีทที่ประมาณ 28,000 กันแล้วโดยที่ถ้าเกิดบีทมันสูงนะฮะสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวเข็มเนี่ยมันจะเดินเนียนกว่านี้มากๆนะครับอันเนี้ยผมแอบรู้สึกว่า AP เขาให้เครื่องที่แบบบีทมันต่ำไปนิดนึงนะทำให้เข็มมันดูมีความแบบขยับทีละกึกไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับพวกนาฬิกาสวิสแพงๆหรือว่าแม้แต่ Grand Seiko นะฮะ Grand Seiko เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการทำเครื่องที่บีทสูงอยู่แล้วเข็มเขาจะเดินเนียนมากๆเลยนะเดินเนียนจนแทบจะรู้สึกว่ามันไม่กระดิกเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ AP อาจจะยังทำได้ไม่ดีมากนะฮะแต่ก็เข้าใจเขาได้อย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ไซส์ของเครื่องมันเล็กแบบนี้ถ้าเกิดเขาทำเครื่องบีทสูงนะฮะมันจะดึงพลังงานออกมาจากตัววงแหวนที่ไว้สำรองพลังงานออกมาเร็วเกินไปมันก็เลยต้องทำให้บีทมันต่ำๆหน่อยไม่งั้นการสำรองพลังงานของมันเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่40ชั่วโมงอะไรแบบนี้ซึ่งมันจะดูน้อยเกินไปนะฮะส่วนดีเทลอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือตัวมาร์กเกอร์ต่างๆนานานะฮะพวกที่มันเป็นหลักชั่วโมงหลักอะไรพวกนี้เขาทำมาจากไวท์โกลด์หมดเลยนะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานการผลิตที่อยู่ในนาฬิกาแพงของสวิสอยู่แล้วนะฮะอย่างโรเล็กซ์เองเนี่ยก็ใช้ไวท์โกลด์มาทำเป็นมาร์กเกอร์ต่างๆนะ AP ก็ไม่พลาดที่จะมาใช้ทำเหมือนกันนะครับส่วนรูมของเรือนี้เนี่ยก็มีมาให้ตามเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็หลักชั่วโมงเล็กๆนะฮะซึ่งเป็นรูมที่แบบค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ไม่ได้เรืองแสงได้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนฝาหลังของ AP เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามอลังการสุดๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นตัวโรเตอร์เนี่ยเป็นสีทองนะฮะซึ่งทองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหล็กเอาไปชุบสีมานะครับมันเป็นทองแท้ๆเลยนะฮะขนาด22กะรัตซึ่งมันเป็นอะไรที่เวลาเรามองดูมันก็มีความเพลินหูเพลินตามากๆนะครับถือว่าเป็นโรเตอร์ที่สวยงามสุดๆเลยแต่เอาจริงๆนะเพื่อนๆว่าอันนี้สวยแล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดไปดูรุ่นใหม่ๆอย่างตระกูล15500หรือว่า15202อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันแบบโอ้โหวิจิตรอลังการกว่านี้อีกมากๆเลยกลายเป็นว่าอันนี้ดูธรรมดาไปเลยนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมว่า AP เขาทำได้ประหลาดนิดนึงตรงที่มันเป็นด้านหลังของตัวเคสของเขานะฮะคือด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการขัดด้านมาแบบด้วยเทคนิคของ AP ที่สวยงามอลังการหาคนมาเทียบได้ยากมากเลยใช่ไหมฮะแต่ด้านหลังของเขาตรงที่มันเป็นส่วนของลักตรงเนี้ยที่มันยื่นออกมามันจะเป็น texture คล้ายๆกับการพ่นทรายนะครับคือมันจะมีความสากแล้วก็แบบมันค่อนข้างจะเก็บฝุ่นเก็บขี้ใครได้ดีและมันก็ทำความสะอาดได้ยากนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แอบงงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงให้ texture แบบด้านๆแบบนี้มานะฮะจริงๆให้มาแบบขัดเงามาเหมือนด้านนอกมันอาจจะดูแลได้ง่ายกว่านี้นะแล้วก็บางทีเวลาใช้เป็นนานๆตรงนี้มันจะดูเก่าชาวบ้านเลยมันจะดูแบบหมองๆหน่อยซึ่งตรงนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงนะที่ทำมาเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรมาดูส่วนของสายกันบ้างนะครับสายเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบที่สุดละบนเรือนนี้นะฮะเพราะว่ามันมีการเล่นแสงที่แบบสุดยอดมากๆเลยคือผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าถ้าเกิดให้เทียบนะฮะผมว่ามันเป็นสายที่เล่นแสงแล้วก็มีความสวยงามคุณภาพการผลิตอยู่ในอันดับต้นๆแทบจะเป็นท็อป 3ของโลกได้เลยนะครับการเล่นเหลี่ยมมุมต่างๆนานาเนี่ยผมว่าทำได้ลงตัวสุดๆเลยเวลามาเจอกับแสงธรรมชาติหรือว่าแสงในร่มนะฮะเราสามารถขยับนาฬิกามันขึ้นลงแบบนี้แล้วแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงที่แบบแตกต่างกันไปแค่เราใส่เรือนนี้นะแล้วก็หมุนข้อมือไปมานะนั่งมองมันผมว่ามันก็มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้จริงๆมันเหมาะกับคนข้อมือเล็กๆมากๆเลยนะครับเพราะว่าจากที่ผมใช้งานนะข้อมือผมค่อนข้างจะเล็กมากเลยนะฮะมันยังเหลือข้อให้เอาออกได้อีก3ข้อเล็กเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าสาวๆข้อมือแบบ5นิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใส่ได้นะฮะส่วนตัวบัคเกิลเนี่ยก็เป็นบัคเกิลแบบ2ทบแบบนี้นะฮะก็คือต้อง snap ตรงนี้เข้าไปก่อนแล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปอีกทีนึงซึ่งก็สามารถบีบเพื่อคลายออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับเคสไซส์ของเรือนนี้เนี่ยจากสเปคของเขานะบอกว่าเป็น37มิลใช่ไหมฮะแต่จากที่เราวัดได้เนี่ยมันก็ประมาณ 36.9 ตีว่า37ก็ได้แหละแล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10มิลพอดีเป๊ะเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นเคสที่เหมาะกับคนข้อมือเล็กจริงจังแหละแต่มันมีความแปลกนิดนึงนะตรงที่ด้วยความที่ลักของ AP มันมีความยื่นแล้วก็มีความกลางแบบนี้นะฮะคือส่วนของลักเขามันจะเอียงออกมาค่อนข้างจะเยอะและสายเนี่ยมันก็จะโค้งออกมาก่อนนะฮะแล้วค่อยตีวนกลับไปทำให้เวลาใส่จริงๆเนี่ยมันจะมีลักทูลักที่กว้างมากเลยนะฮะคือถ้าเกิดผมพยายามจะบีบให้มันสุดแบบนี้นะฮะแล้วก็วัดส่วนที่มันเป็นลักทูลักที่มันยื่นจริงๆก่อนที่มันจะตีโค้งกลับไปนะครับมันจะได้ประมาณ52มิลเลยนะซึ่ง52มิลเนี่ยมันเทียบกับนาฬิกาที่ขนาดเคสไซส์เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ45-48มิลได้เลยนะครับทั้งที่ตัวนี้เคสไซส์มัน37มิลเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะฮะที่คนที่ใส่ AP จะเจอปัญหาว่านาฬิกามันกลางนะครับซึ่งผมเองเนี่ยแน่นอนว่าข้อมือเล็กมากนะ 5.5 นิ้วหรือว่า14เซนเท่านั้นผมก็ใส่ได้แค่ประมาณรุ่นนี้นะครับ37มิลหรือไม่ก็39นี่แหละพออยู่บนข้อมือปั๊บเนี่ยออกมาประมาณนี้เลยนะฮะจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเวลาการหมุนข้อมือแต่ละทีนะครับ
มันมีความเล่นแสงแบบแวววาวสวยงามแบบสุดๆซึ่งการเล่นแสงในระดับเนี้ยเราจะเห็นแต่ไกลเลยว่ามันคือ AP นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆส่วนการใช้งานเรือนนี้ในชีวิตประจำวันนะครับถ้าเกิดให้เทียบกับสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับงานที่เราต้องการสีสันการแต่งตัวที่มันจัดขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะดูไปทางหรูหราลักชัวรี่แล้วก็ดูแบบมีสีสันดูไม่น่าเบื่อเท่าไหร่อ่ะแต่เรือนนี้มันอาจจะเหมาะกับงานที่ต้องการความสุภาพแบบเรียบร้อยไม่อยากให้นาฬิกามันเด่นมากนะฮะแต่งตัวกระสูทสีเรียบๆสีเทาสีอ่อนๆอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆ AP Royal Oak เนี่ยมันถูกดีไซน์มาเป็นนาฬิกาสปอร์ตนะฮะแต่ว่ามันเป็นสปอร์ตที่แบบมีความลักชัวรี่อยู่ในตัวมากๆเลยทำให้เรือนนี้มันสามารถเป็นเรือนหนึ่งเลยที่ใส่ไปได้ทุกงานเลยอ่ะจะใส่ไปเที่ยวใส่ไปคุยงานใส่ไปงานทางการใส่สูทผูกไทจัดเต็มอะไรได้หมดเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งเลยที่เรือนนี้อาจจะไม่เหมาะอย่างแรงนะฮะก็คือการเอาไปทำกิจกรรมทางน้ำนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นสกูดาวคราวนะครับแต่เรือนนี้กันน้ำได้แค่50 เมตรเท่านั้นเองซึ่งถือว่าแบบน้อยมากๆน้อยจริงจังเลยอ่ะคือบางทีเอาไปล้างน้ำเอาไปขัดถูๆนะยังแอบเสียวเลยว่าน้ำจะเข้าไหมจริงๆเขาควรจะให้มาสักประมาณ100 เมตรก็ยังดีนะฮะ50เนี่ยผมว่าอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะสำหรับนาฬิการาคาประมาณนี้นะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ช็อปไทยเขามีการขึ้นราคามาแล้วนะฮะจากที่ผมไปถามล่าสุดนะครับอยู่ที่ 660,000 บาทท้วนเลยซึ่งถ้าเกิดเราซื้อเรือนนี้มือหนึ่งนะครับราคามันก็จะอยู่แถวๆนั้นละฮะประมาณ 660,000 ถึง 600,000 ปลายอะไรแบบนี้นะครับไม่เกิน 700,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อมือ2นะปีแบบใหม่ๆเลยอ่ะ2018 2019นะครับราคามันก็จะเกาะอยู่แถวๆราวๆ 640,000 650,000 แถวๆนี้นะฮะหรือถ้าเกิดเอาปีเก่าๆกว่านั้นหน่อยเนี่ยก็อาจจะเจอแบบ 600,000 ท้วน 600,000 ต้นก็ได้นะครับก็เป็นราคาที่สูงเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ก็ต้องแอบบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะต่ำที่สุดแล้วอ่ะของแบรนด์ AP นะฮะเพราะว่าเรือนอื่นๆเนี่ยเข้าไป 7-8 แสนไปล้านกว่ากันหมดแล้วนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปถามตามช็อปหรือว่าลองดูมือ2ตามกลุ่มนาฬิกาก็ได้นะฮะรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ AP เรือนนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ